จัดเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์มากมายอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุและวิตามินที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตที่สำคัญมีรสชาติหวานหน่อยๆทานง่ายคุณแม่สามารถเลือกนำข้าวโพดมาทำเมนูอาหารเสริมสำหรับลูกน้อยได้ตั้งแต่เขามีอายุ6เดือนเลยนะคะโดยการนำมาปั่นเป็นซุปเนื่องจากวัยนี้ยังไม่สามารถทานข้าวโพดทั้งเมล็ดได้นั่นเองวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูจากข้าวโพดอย่างซุปข้าวโพดหนูน้อยมาฝากค่ะวิธีทำเมนูนี้ง่ายมากๆค่ะนำข้าวโพดข้าวสวยนมน้ำต้มสุกใส่ลงในเครื่องปั่นค่ะที่สำคัญเลยคือทุกอย่างต้องสุกแล้วนะคะจากนั้นก็ปั่นจนส่วนผสมทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีเสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยค่ะแค่นี้ซุปอร่อยๆก็พร้อมป้อนหนูน้อยแล้วติดตามเมนูอาหารสำหรับเด็กทุกช่วงวัยได้นะคะใน Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเรานะคะ